วันนี้คอร์สภาษาอังกฤษของเราชื่อ English for Dhamma Woods นะฮะจุดมุ่งหมายของคอร์สนี้เนี่ยทางเดลซีต้องการที่จะให้ผู้เรียนหรือผู้ศึกษาได้รู้ศัพท์ธรรมะนะเพราะว่าเป็นศัพท์ทางด้านธรรมะโดยตรงนะเดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าถือว่าวันนี้เป็นการเริ่มคอร์สใหม่ของ English for Dhamma Woods นะจะมีบางท่านที่ได้เรียนเรื่องคอร์สของGE หรือ General English ไปแล้วก็โอเคได้รู้จักกันแล้วแต่นี่มีบางท่านยังเป็นผู้ใหม่นะก็เดี๋ยวอาตมาขอแนะนำตัวก่อนเลยนะจะได้รู้จักกันเป็นเบื้องต้นอาตมายังชื่อพระนาวินฉายาฐานยโสนามสกุลธีรวิทยาก่อนมาอุปสมบทอยู่ที่วัดพระธรรมกายนี้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประสบการณ์การทำงานก็ทำงานอยู่กับสายการบินอยู่มาประมาณ20 ปีนะฮะไปทำงานกับสายการบินที่เมืองนอกอยู่ที่แถวดูไบแถวตะวันออกกลางอยู่ประมาณ10 ปีแล้วก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพอีกประมาณ12 ปีนะฮะก็มีประสบการณ์ในการใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงก็เลยคิดว่าอยากจะมารับบททางด้านนี้ไม่อยากให้ความรู้หรือประสบการณ์ในด้านภาษาที่เรามีอยู่มันสูญเปล่าในตัวประโยชน์นะฮะต้องพื้นฐานการศึกษาภาษาอังกฤษของอาตมาเนี่ยเริ่มด้วยความสนใจอยากรู้ตั้งแต่สมัยเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะอาตมาเข้ามากรุงเทพใหม่ๆตอนนั้นก็มาทำงานบริษัทแห่งหนึ่งที่แถวสมุทรปราการแล้วก็ใช้เวลาว่างในวันเสาร์อาทิตย์วันละชั่วโมงมาศึกษาต่อทางด้านภาษาอังกฤษที่สถาบันภาษา AUA นะสมาคมนักเรียนเก่าอเมริกานะไม่ทราบว่าใครรู้จักไหมฮะอันนี้สถาบัน AUA นะปัจจุบันน่าจะยังอยู่นะแต่มาไม่ได้ติดต่อกลับไปว่ายังอยู่หรือเปล่านะเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนี่เป็นสถาบันภาษาที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นนะเขาจะอยู่ตรงใกล้ๆสวนลุมนะฮะที่ตรงใกล้โรงแรมวิลวันเก่าวิทยุใช่ไม่ใช่อ่ะฝากถนนทางด้านนี้ฝากถนนวิทยุมันจะใกล้ทางทูตอเมริกานี่ฝั่งทางด้านของอาตมาจำชื่อถนนไม่ได้นะแต่มันอยู่ใกล้ๆละแวกเดียวกันตรงนั้นนะก็ได้ประสบการณ์จากการเรียนภาษาอังกฤษตรงนั้นมากที่สุดนะคือได้เรียนรู้การพูดที่ถูกต้องการออกเสียงที่ถูกต้องจากสถาบันอย่างนี้นะต้องบอกว่าการเรียนภาษาอังกฤษนะอันดับแรกต้องเราต้องตั้งใจว่าเราจะสื่อสารเพื่อให้รู้เราต้องการที่จะสื่อสารให้ได้นะฮะถ้าเราตั้งใจนะได้ถือว่าทุกคนทำได้อาตมาเชื่ออย่างนั้นนะอันนั้นคือพื้นฐานด้านเดิมของอาตมาทำให้อาตมาได้มีโอกาสได้งานทำงานกับสายการบินเพราะจริงๆแล้วในตอนที่อาตมาจะไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยทางสายการบินเขาเข้ามารับสมัครในเมืองไทยเนี่ยนะฮะเขาต้องการคนทั้งมีประสบการณ์ด้วยแล้วก็มีสามารถสื่อภาษาได้ด้วยแต่ทีนี้ในยุคนั้นนะอย่างเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคนไทยอาจจะยังไม่กว้างในเรื่องการศึกษาภาษานะยังมีคนไทยส่วนน้อยที่ได้เรียนรู้ทางด้านภาษาอังกฤษโดยตรงนะอาตมาก็มีว่าโชคดีว่าช่วงนั้นเนี่ยอาตมาได้ศึกษาที่ AUA แล้วก็ได้มีโอกาสนะพอบริษัทต่างประเทศก็เข้ามารับสมัครนะก็ประกาศทางสื่อพิมพ์ก็ไปสมัครก็สามารถสอบผ่านโดยอาศัยความรู้ทางด้านการเรียนภาษาอังกฤษที่สถาบัน AUA การพูดการทุกอย่างเลยนะที่เรียนที่นั่นพูดอ่านฟังเขียนทุกอย่างเรียนรู้หมดแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะของการศึกษาภาษาอังกฤษสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องรักรักที่จะศึกษาเพราะว่ายุคที่อาตมาเรียนที่ AUA เนี่ยไปขอฟื้นความหลังนิดหนึ่งนะเพราะว่าอยากให้พวกเราได้เห็นความแตกต่างของยุคนั้นกับยุคปัจจุบันว่ายุคที่อาตมาเรียนภาษาอังกฤษที่ AUA เนี่ยเครื่องมือสื่อสาร IT เนี่ยมันยังไม่มีทันสมัยอย่างปัจจุบันการที่
จะไปเอาข้อมูลกลับไปศึกษาต่อที่บ้านหรือที่พักเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้สมัยนั้นเรียนดีที่สุดคือเทปคาสเซ็ตที่จะมาก๊อปปี้เอาไปฟังได้มีแค่นั้นเองนะมันไม่มีซาวด์เบามันไม่มีมือถือที่จะสามารถโหลดข้อมูลทางแบบ MP3 หรือไฟล์เสียงไฟล์ภาพอะไรต่างๆเขาไว้ในมือถือแล้วก็ติดตัวไปฟังได้ทุกที่ไม่มีนะได้ฟังเสียงชาวต่างชาติก็เฉพาะเวลาคาบชั่วโมงที่เรียนเท่านั้นนะซึ่งอาตมาเรียนวันเสาร์1 ชั่วโมงวันอาทิตย์1 ชั่วโมงนั่งรถเมล์มาเรียนนะพูดง่ายๆต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งเลยนั่งรถมาเรียนแล้วก็นั่งรถเมล์กลับนะวันเสาร์1 ชั่วโมงวันอาทิตย์1 ชั่วโมงสัปดาห์แล้วก็เท่ากับ1 สัปดาห์นี้ก็ได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์ได้2 ชั่วโมงที่ได้อยู่กับชาวต่างชาติแต่ที่อาตมาพูดนี้หมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยที่พวกเรามาเรียนที่นี่เนี่ยเดี๋ยวสามารถที่จะเอาสื่อไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียงหรือไฟล์ภาพเนี่ยเอากลับไปฟังที่พักได้นะไฟล์เสียงที่สามารถนำไปโหลดลงในมือถือและทุกคนมีสมาร์ทโฟนยุคปัจจุบันนะสามารถที่นำติดตัวไปฟังได้ทุกที่เพราะฉะนั้นโอกาสการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยเหมือนกับว่าถ้าผู้เรียนสามารถทำได้อย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าผู้เรียนได้อยู่กับชาวต่างชาติเลยนะเพราะว่าไฟล์เสียงไฟล์ภาพที่ทางสถาบันเดซีนำมาสอนนักศึกษาเนี่ยเป็นไฟล์เสียงหรือไฟล์ภาพที่เป็นเขาเรียกว่าต้นฉบับของอย่างที่นี่ใช้ของออกฟอร์ดของแคมบริดจ์นะฮะที่เอามาให้นักศึกษาได้เรียนเพราะฉะนั้นไฟล์เสียงที่นี่ผู้เรียนไม่ต้องกังวลว่าจะให้เรียนกับผู้สอนเป็นคนไทยเนี่ยมันจะได้สำเนียงไหมมันจะได้เสียงที่ถูกต้องไหมไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอาตมามีไฟล์เสียงแท้ที่จะให้ฟังนะจริงๆแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับภาษาไทยเนี่ยเรียนง่ายกว่าภาษาไทยง่ายกว่าเยอะเลยต้องใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าอย่างที่อาตมาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะเขามีไม่ว่าจะเป็นหลัก grammatical หรือไวยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีมากมายเหมือนกับภาษาไทยเปรียบเทียบง่ายๆภาษาอังกฤษมีพยัญชนะอยู่แค่26 ตัวตั้งแต่ A ถึง Z เนี่ยนะ A B C D E F G ไปจนถึง Z เนี่ยมี26 ตัวนะฮะในขณะที่ภาษาไทยมีพยัญชนะทั้งหมด44 ตัวนะกอไก่ถึงพวกนี้44 ตัวภาษาอังกฤษ26 ตัวมีสระเพียง5 ตัวคือ A E I O U นะฮะและในสระ5 ตัวเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ได้สร้างขึ้นใหม่เลยนะสระ5 ตัวก็เอามาจากพยัญชนะอันนี้คือพยัญชนะภาษาอังกฤษนะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะทั้งหมด26 ตัวนะฮะสระ A E I O U 5 ตัวก็เอามาจากพยัญชนะ26 ตัวนะฮะอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆกับภาษาไทย44นะฮะมีสระอีก21ทั้งหมดรวมกัน65นะฮะกอไก่ที่พ่อน้องพูดเนี่ยมี44 ตัวกอไก่ขอไข่ข้อมูลคอควายเป็นนะ44 ตัวสระนะสระอาสระอาสระอีสระเอสระแอสระแอสระอูสระอูสระไอสระต่างๆในรวมอีก21นะยอดรวมเนี่ยเป็น65นะฮะภาษาอังกฤษมีเท่าไหร่ฮะ26อันนี้26นี่หมายถึงรวมสระบวกพยัญชนะนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่า A เป็นได้ทั้งพยัญชนะและก็สระ E เป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระ I เป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระ O เป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระนะ U เป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระนะตัวนี้ A อย่างเช่น Apple เนี่ยนะฮะ A W P L E Apple เป็นพยัญชนะแล้วก็เป็นสระในตัวนะ E อย่างเช่นคำว่า 11 หรือ 11ได้หมดเลยนะ I อย่างเช่นว่าอินเดียนะฮะ O อย่างเช่นคำว่าโอ
อยู่หน้านี่ตอนนี้มันทำหน้าที่เป็นพยัญชนะด้วยเป็นสระด้วยนะฮะตัว U ก็เหมือนกันอย่างเช่นศัพท์ว่า umbrella ที่แปลว่าร่มนะฮะนี่คือกำลังจะมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าของภาษาอังกฤษเนี่ยมันง่ายกว่าภาษาไทยอีกนะภาษาไทยเนี่ยนะนอกจากพยัญชนะ44สระ21แล้วเนี่ยรวมเป็น65แล้วยังมีวรรณยุกต์เอกโทนะเอกโทตีจัตวาใช่ไหมฮะเสียงวรรณยุกต์ของภาษาไทยเนี่ยพอผันตามวรรณยุกต์แล้วเนี่ยเสียงเปลี่ยนความหมายเปลี่ยนที่อาตมาเคยยกในเรื่องคำว่ามานะมาไม่เอกหรอกมาหมาเห็นไหมฮะเอกโทตีจตุวาพอเสียงสามัญมานี่ถ้าหมายก็ถึงการมาใช่ไหมฮะมานี่อาจจะหมายถึงประมาอาม่าที่เรียกอาม่าคนจีนเรียกอาม่านะม้าก็หมายถึงสัตว์ที่วิ่งเร็วใช่ไหมฮะแล้วก็หมาก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งเพราะนั้นความหมายห้าคำเนี่ยพอลงพอใช้เขาเรียกอะไรวรรณยุกต์พอลงวรรณยุกต์ต่างกันปุ๊บความหมายเปลี่ยนหมดเลยมาหมานะความหมายเปลี่ยนไปหมดเลยในขณะที่ภาษาอังกฤษเนี่ยตมายกตัวอย่าง O L D O ที่แปลว่าเก่าหรือแก่เนี่ยถ้าผันเป็นโอนความหมายก็ยังแปลว่าเก่าหรือแก่อยู่เหมือนเดิมความหมายไม่ได้เปลี่ยนเลยนะพอโอนแล้วไม่ได้ความหมายไม่ได้เปลี่ยนเลยในขณะที่ภาษาไทยเนี่ยพอผันวรรณยุกต์เปลี่ยนปั๊บความหมายเปลี่ยนจะเห็นว่าความยากของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยเริ่มแตกต่างแล้วเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะอาตมาเลยบอกว่าถ้าผู้ที่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนะเป็นได้เร็วกว่าภาษาไทยนะฮะแต่ที่นี้ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้เรียนอย่างว่าจะตั้งใจศึกษาขนาดไหนนะฮะคือไม่ใช่ว่าศึกษาในห้องเสร็จแล้วก็จบในห้องออกจากห้องไปก็ทิ้งเลยไม่เอาไปทวนมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ที่จะฝึกให้มันมีประสบการณ์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่จะเป็นภาษาอังกฤษได้เร็วหรือเก่งได้เร็วเนี่ยก็คือต้องพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆนะฮะอาตมาเน้นอย่างนี้เพราะว่าอาตมาได้จากประสบการณ์ตัวเองตอนเรียนจาก AA ใหม่ๆอาตมาก็ยังพูดไม่คล่องนะมันยังมีอาการเขินๆอยู่บางทีจะพูดกับฝรั่งนะทีนี้มันต้องตัดความเขินความอายที่ออกไปเลยต้องกล้าพูดนะแล้วกลับไปฝึกเองอีกกลับไปที่บ้านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาตมาใช้ยังไงอยู่หน้ากระจกเลยนะลองออกเสียงว่ามันตรงกับที่เราเรียนมาจากในห้องไหมนะฮะเหมือนกับที่คอร์สที่ผ่านมาเมื่อวานก่อนเนาะนะเมื่อวันจันทร์นะอาตมาเอาคำphonetic symbol มาสอนให้วันนี้เดี๋ยวก็จะเน้นให้สำหรับผู้ใหม่ด้วยเพราะว่าจะให้ผู้เริ่มเรียนได้รู้จากการออกเสียงที่ถูกต้องการสเตรสเสียงที่ถูกต้องนะฮะจำอันนี้ได้เนาะใครที่เรียนแล้วเรามายกเมื่อคาบก่อนตัวอักษรซีต้าคือตัวเนี้ยนะจำได้นะซีต้าที่อาตมายกคำนี้มาก่อนเพราะอะไรไหมฮะใช้มากที่สุดเลยและคนไทยก็ออกเสียงไม่ถูกตั้งแต่แรกเลยนะอย่างเช่นในตัวที่จำได้ไหมใครเรียนคอร์สเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตัวคำอะไรเอ่ยที่อาตมายกแซมถูกต้องนะฮะสำหรับผู้ใหม่วันนี้หลวงพี่ธนเศรษฐ์นะหลวงพี่ธนเศรษฐ์เคยเรียน phonetic symbol ไหมภาษาอังกฤษไม่เคยเรียนใช่ไหม phonetic นี่คือผังอันนี้คือ phonetic symbol ทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือสัญลักษณ์ทางเสียงสากลที่ใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษไม่ว่ามหาลัยไหนนะอันนี้เป็นของอันนี้อาตมาถ่ายออกมาจากหนังสือของลองแมนนะฮะคือเล่มนี้ถ่ายมาจากของลองแมนใช้ของเล่มนี้นะฮะอันนี้เป็นของเรกันคำว่าแซมเห็นไหมฮะเห็นตัวเสียงตัว phonetic symbol ในอยู่ในเขาเรียกปีกกาใช่ไหมตัว phonetic symbol คือตัวนี้นะ
นะอันนี้เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงการออกเสียงตัว th นะไม่ใช่มันไม่เหมือนทอทงมันไม่เหมือนทอทหารนะวิธีการออกเสียงนี้ขอเน้นให้กับผู้ใหม่นะวิธีการออกเสียงตัวซีต้านะตัวนี้ใช้คำว่าซีต้าสัญลักษณ์ทางเสียงตัวนี้นะเดี๋ยวผมมาเห็นตัวใหญ่ๆเหมือนตัวโอและขีดอย่างนี้นะเรียกว่าซีต้าผู้เรียนไปเรียนฟอนเนติกซิมโบลที่ไหนจะไปเรียนที่อังกฤษที่อเมริกาหรือว่าที่ออสเตรเลียอันเดียวกันเลยนะอันนี้อาตมาเอามาเนี่ยไม่ได้คิดเองนะเป็นของฟอนเนติกซิมโบลสากลที่ทางไม่ว่าจะเป็นออกฟอร์ดแคมบริดจ์หรือจะเป็นของลองแมนเขาใช้สัญลักษณ์เดียวกันวิธีการออกเสียงคำนี้ก็คือให้ใช้ลิ้นนะมาดันมาแตะเบาๆแล้วกันนะที่ฟันบนด้านล่างของฟันบนแล้วใช้ลมดันออกมานะบางพี่ธนเศษลองพี่นะดันออกมาเหมือนแค่ตัวสอบนะแซงเหมือนกับว่าแซงเดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้นะฮะแซงแซงมันจะมีเสียงลมดันมาก่อนในแค่ตัวสอบซึ่งเงี้ยนะเสิร์ฟเราออกเสียงอย่างนี้ดูแลเสิร์ฟแซงthank you นะฮะเนี่ยดูฟังของนี้อันนี้เป็นของกรีนของทางอังกฤษนะจะฟังเสียงว่ามันมีตัวเสียงลมมันจะดันออกมาเหมือนแค่ตัวซอกันมันจะมีเสียงแซงที่จะมายกคำนี้ก่อนเพราะว่าคำว่าแซงมันใช้ในทุกสถานะเลยสถานการณ์เลยนะเราอยู่ในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะสังคมของพระสังคมของคฤหัสถ์ในมารยาททางสังคมก็คือการใช้คำขอบคุณกันนะเหมือนคนไทยก็เหมือนกันนะต้องขอบคุณใช่ไหมทุกชาติมีหมดชนชาติที่มีวัฒนธรรมที่เขาเรียกว่าซีวิไลซ์แล้วเขาจะมีการใช้คำขอบคุณคำขอโทษคำขอบคุณเนี่ยใช้มากที่สุดเพราะอะไรนะพอเราอยู่ในสังคมเนี่ยเราช่วยเหลือกู้คุณกันเพื่อนหรือว่าผู้อื่นทำอะไรสิ่งใดให้เราเนี่ยเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องขอบคุณแล้วใช่ไหมฮะส่งของให้เราให้ไอ้โน่นไอ้นี่เรานะเราขอคำแนะนำเขาคำแนะนำเราก็ต้องขอบคุณเพราะนั้นมันใช้บ่อยมากอาตมาเลยเอามาเน้นแล้วก็มันเป็นคำที่คนไทยออกเสียงไม่ถูกบางคนไปออกแตงเหมือนตัวเต่าไปบางคนไปออกแท้งไปเลยมันก็ไม่ใช่มันไม่เหมือนตัวทอทหารไม่เหมือนตัวทอทงอย่างที่บอกนะการออกเสียงที่ถูกคือใช้ลิ้นไปแตะไว้ที่ฟันบนด้านล่างฟันบนไปใช้ลมดันมาจะมีเสียงเหมือนที่บอกเหมือนแค่ตัวซองเหมือนนะเห็นไหมฟังให้ดีจะมีก่อนนะนะฝึกออกให้ได้ครั้งเดียวแล้วจบเลยมันทุกเพราะฉะนั้นไปเจอคำที่ใช้ซีต้าเป็นตัวเป็นสัญลักษณ์แทนเสียงคำนั้นจะต้องออกเสียงแบบนี้หมดเสิร์ฟเป็นเสียงเหมือนตัวซองนะเหมือนคำว่าซินของนะเนี่ยดูเห็นไหมซิง breathe ซิงนะthank so นะ three ที่แปลว่า3นะอันเดียวกันนะให้ดู thr แล้วก็ e three เห็นไหม three นะ three 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะต้อง three ก็ออกเสียงก็คือใช้ซีต้าที่เห็นตัวนี้นะฮะสัญลักษณ์แทนเสียงตัวนี้เป็นเสียงซีต้าเหมือนตัวโอและขีดนะขึ้นต้น three three นะแซงที่แปลว่าขอบคุณนะขอบคุณเนี่ยปกติแล้วเต็มก็คือ thank thank you นะฮะ thank you แต่พูดสั้นๆก็คือ thank แล้วเติม s นะฮะคือตัด u แต่ถ้ามันต้องใส่ s แทนออกเสียงเป็น thanks มันมีเสียง s ต่อท้ายอีกที thanks นะแต่อย่างนี้ไม่มีเสียง s ตรงนี้นะเป็น thank you ไปเลย
นะไม่มีเสียง s ตรงนี้ แต่ถ้าไม่มี u นะก็ตัด u ละมาไปเป็นเหมือนกับแปลง u เป็น s มาไว้ตรงนี้ thanks นะคือชาวตะวันตกเนี่ยเขาชอบพูดให้สั้นถ้าสั้นก็คืออย่างเงี้ย thanks many thanks ก็คือ s ตัวนี้มันแทน u ตัวนี้เดี๋ยวเราฝึกกันเนี้ย thank you Thank you. เดี๋ยวมีเสียงให้ฟัง thank you ฟังเสียงนะฮะ Thank you. Thank you. เดี๋ยวนะ Thank you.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  ฟังเสียงรูปประโยคยาวๆนะ Would you like aเดี๋ยวนะมันขาด Would you like a drink? Yes, thanks a lot. thanks a lot ใช่ไหม Thanks a lot. thanks มันสั่น lot นะถ้า thanks ช้าๆคือ thanks อ่าน lot ก็คือพวกนี้เวลานั้นมันจะสมัครคำไป ถ้าคำถัดไปเนี่ยขึ้นต้นด้วยเหมือนสระมันขึ้นต้นด้วยตัว a e i o u เนี่ยมันก็คือจะเหมือนสมัครเอาพยัญชนะคำหน้ามาเป็นเหมือนอักษรนำของพยัญชนะของคำถัดมา อันนี้ก็เป็นเหมือน thanks a lot thanks a lot Thank you so much for coming. thank you so much เห็นไหมฮะ thank you so much Thank you so much for coming. Thank you so much. ดูประโยคนี้นะมาลงท้ายด้วย thanks จะมีเสียง a ชัดเจนไม่มี u นะ Pass the salt, please. Pass the salt, please. Thanks. thanks เห็นไหมลงท้ายมันลงท้ายด้วย thanks ตัวนี้ครับไม่มี u แต่ใช้ s แทนเพราะฉะนั้นเสียงก็ต้องออกมีเสียง s นะเสียงที่ลงนะ Would you like a drink? Yes, Would you like a drink? yes, thanks a lot. Yes. เวลาอันนี้คือเสียงที่แท้จริงเลยนะเสียงอันนี้ของลองแมนเนี่ยให้เสียงโดยชาวอเมริกันแท้นะฮะเพราะฉะนั้นให้ผู้เรียนเนี่ยจำวิธีในรูปของอันนี้มันเป็นลักษณะประโยคคำถามเห็นไหมจะลงท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark แล้วก็ประโยคคำถามเนี่ยส่วนใหญ่เลยส่วนเกือบจะ 100% เลยก็คือมันจะยกคำท้ายเนี่ยจะมีเสียงสูงสังเกต Would you like a drink? เห็นไหมฮะ Yes, thanks a lot. เขาจะไม่ออกเสียงแรงๆ Would you like a drink มันไม่แยกออกเสียงแต่ intonation มันไม่เท่าเทียมกัน มันจะมีสูงต่ำทีนี้ว่าประโยคคำถามเนี่ยภาษาอังกฤษเกือบจะ 100% เลยนะเขาจะยกท้ายสูงนะดูฟังเสียงคำนี้นะ Would you like a drink? Yes, thanks a lot. drink นี่เขายกสูงขึ้นไปเลยเห็นไหมฮะแล้วก็เวลาคนที่ตอบรับเนี่ยอันนี้ก็บอก Would you like a drink ก็คือคุณอยากทานอยากดื่มอะไรไหมอยากทานเครื่องดื่มอะไรไหมอันนี้ก็บอกได้ขอบคุณจะตอบรับหรือปฏิเสธก็ตามจะต้องมีขอบคุณลงท้ายเสมออาจจะเป็น no ก็ได้ no thanks หรือ no thank you นะฮะก็ต้องขอบคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นจึงอาตมาจึงบอกว่าไอ้คำว่า thanks เนี่ยสำคัญมากเลยนะเหมือนกับคำติดให้ถือเป็นคำติดปากในภาษาไทยว่าขอบคุณทุกครั้งนะออกเสียงให้ถูกครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อไปนี่ไปอ่านที่ไหนมันก็แบบเดียวกันหมดเลยเสียงเดียวกันออกแบบเดียวกันนะเสิร์ฟเสียงตัวเสิร์ฟแต่ตัวเนี่ยซีต้านะเสิร์ฟเอาลงด้านออกมาที่อย่างที่บอกอะนะฮะ Thank you. Thank you. Thank you. เห็นไหมถ้าฟังจริงๆนะถ้าฟังของคอรีนเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะเขาออกตัวเสียงตัวลง Three. เห็นไหม3 Very. อ่ะ Very. หรือคำว่าแทงของคำตัวนี้ชัดเจนมากโอเคนะ Thank. Thank. เห็นไหมเสียงชัดเจนเลยเสียงมันมีลมดันออกมาดันหน้าของ Thank. นี่คือThank. ตัวซีต้า Thank. ดูแซงที่มี S ลงท้ายนะฟังเสียง S ลงท้ายด้วย Thanks. เห็นไหมแซง Thanks. พระอาจารย์เดียวชอบตรงนั้นพระอาจารย์ฝึกเดี๋ยวพระอาจารย์เก่งเองนะพระอาจารย์ต้อง
thank เอาใหม่ใช่ปากไม่ต้องไปกลัวให้ออกเป็นแบบธรรมชาติเนี่ยปล่อยให้เสียงออกธรรมชาตินะแต่เสิร์ต้องออกเสียงเสิร์ดิแต่ three นะ three thank thank you thank you very much thank you very much ทวนนะทวนว่าประโยคไอ้นี้ใช้เยอะมาก T H A N K thank you very much อย่างที่บอกนะไอ้คำว่า very เนี่ยไม่ออกเสียงเป็นตัวแหวนนะมันออกเสียงคล้ายควบกล้ามคล้ายตัวฝอวอ่ะมันออกเสียงโดยการใช้ฟันบนเนี่ยนะกดมาที่ริมฝีปากล่างเฟิร์ออกเสียงตัวเฟิร์เนี่ยเฟิร์ very เพราะฟังจริงๆก็คือ very นะฮะ very อย่างที่อาตมายกตัวอย่างที่เดี๋ยวขอทวนนะชื่ออาตมาเนี่ยนาวินนะเห็นไหมสมัยก่อนอาตมาสะกดชื่อนะ November Alpha Victory India November นาฟินฝรั่งออกเสียงว่านาฟินไม่ใช่นาวินนะเป็นนาฟินเป็นแค่เหมือนนาฟินออกเสียงก็เลยเป็นนาฟินซึ่งอาตมาใช้ตัวเนี้ยไม่ถูกนะอาจารย์ที่สอนเขาให้ออกเสียงเขาจะดูว่าเราเนี่ยสะกดคำในภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมให้ทุกคนออกเสียงชื่อตัวเองก่อนแล้วเสร็จแล้วว่าใช้ภาษาอังกฤษแทนพยัญชนะแต่ละตัวเนี่ยถูกไหมอาตมาเมื่อก่อนใช้อย่างเงี้ย N A L V I N นะอาตมาก็บอกเอาเสียงว่านาวินฝรั่งอาจารย์ที่สอนบอก no this word pronounce ออกเสียง pronounce nothing not นาวินถ้าให้เป็นนาวินต้องเขียนเป็นอย่างเงี้ย N A W I N W เนี่ยใกล้เคียงตัวแหวนที่สุดคือตัว W จะไปใช้ไปเลยนะทุก wording จะไปใครวัชรีวีรพันธ์ก็ต้องเป็นขึ้นอย่างวีรพันธ์เนี่ยก็ต้องเป็นวีรพันธ์สมมตินะจะใช้อย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยวิบางคนใช้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นฟิเลยเขาจะออกเสียงจริงๆออกเสียงเป็นฟิรพันธ์เฟิร์เพราะตัว V เนี่ยมันออกเสียงคล้ายๆตัวฝวควบกล้ำกันเฟิร์เพราะว่าฐานของการออกเสียงเนี่ยลมมันใช้ลิ้นต่างกันนะตัว V เนี่ยเฟิร์นะแต่ตัว W เวอร์ฟันบนไม่มากดตรงนี้นะเวอร์เหมือนกับว่า water เห็นไหม water ฟันบนไม่กดแต่เขียนซะว่าอย่างนั้น fairy นะฮะออกเสียง fair เหมือนแค่ fairy thank you very much fairy ฮะ very thank you very much อันนี้ที่เราเรียกกันรถแวนนะรถแวนรถที่มันคล้ายรถตู้เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกรถแวนที่จริงมันออกเรียนแฟนรถแฟนใช้ตัวนี้นะออกเสียงไม่ใช่รถแวนอย่างนี้นะแฟนมันออกเสียงแค่ใกล้เคียงภาษาไทยมากคือฝวมันเสียงควบกล้ำแฟนนะคือฟันบนมันจะกดลงมาที่ริมฝีปากล่างเฟิร์แฟนนะvery y นะ y นะมันมี y อย่างนี้นะแต่ทีเนี้ยจะออกเสียงเป็นเหมือนไฟล์ไปเลยเฟิร์ตัวคล้ายตัวเนี้ยอาตมายกคำพวกนี้มาเพราะว่าจะเอาคำที่ใช้บ่อยแล้วคนไทยออกเสียงไม่ตรงนะลองฝึกดูนะฝึกให้ได้ถ้าได้แล้วได้เลยมันก็จะจำไปว่าไปเอาไปใช้เมื่อไหร่มันก็จะออกเสียงได้ถูกนะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ตัวสะกดแทนชื่อถ้าเป็นตัวแหวนนะให้ใช้ W ได้เลยนะฮะถ้าจะให้ชาวต่างชาติออกเสียงให้ตรงนะต้องเป็น W เท่านั้นแต่ใครที่เคยใช้ตัว V แทนตัวแหวนมาแล้วอาจจะทำพาสปอร์ตแล้วไม่อยากไปนั่นให้ยุ่งยากก็ต้องปล่อยเลยทำเลยนะเวลาเขาออกเสียงเขาอาจจะออกเสียงเราเป็นตัวเฟิร์ก็ต้องไม่ว่าชาวต่างชาตินะว่าไอคนนี้ออกเสียงเราไม่ถูกไม่ใช่เขาออกเสียงถูกแล้วแต่เราใช้พยัญชนะไม่ถูกเองนะฮะ
ใช่ไหมลองฟังเสียงได้ใช่ไหมมันจะเป็นตัวเสียงเฟิร์ลองเอาใส่ซาวเบาแล้วฟังเสียงให้ชัดจะเห็นชัดเจนเลยว่าเสียงตัวนี้ออกเสียงต่างกันลองเปิดไอ้แผ่นดูกันได้เรามาเทียบกันการออกเสียง W กับตัว V เพราะ W อย่างที่บอกตัว V ไอตัววอลแหวน water thanks ใช่ถูกต้อง that's good thanks เสิร์ฝึกใหม่ๆลองอย่างเงี้ยหรือพี่ลองใช้ออกเสียงเสิร์มันจะมีลมดันออกมาให้ปลายลิ้นไปไว้ที่ใต้แตกกับฟันบนแล้วใช้ลมดันเสิร์แล้วต่อไปก็ออกเสียงคำนั้นเลยอย่างคำว่า three ที่แปลว่า3นะเห็นไหม three นะถูกต้องอย่างเสียงนั้นถูกต้อง three นะ one two three ถูกต้องนะไม่ใช่ three ไม่ใช่ตรีฟิลิปปินส์เนี่ยจะออกเสียงเป็นตัวต่อเต่าพวกตากาล็อกเขานั่นคือฐานเดิมเขาพูดภาษาตากาล็อกเขาจะออกเสียงตัวทอทหารของไทยเราไม่ได้เขาออกเสียงเป็นตัวเต่าเหมือนตัวเต่าแต้งอยู่ออกเสียงเป็นคือในเอเชียเนี่ยนะเท่าที่อาตมาได้สัมผัสมาในประเทศเอเชียผู้ที่พูดภาษาอังกฤษได้สำเนียงดีที่สุดก็คือชาวอินเดียออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะอินเดียเนี่ยถูกปกครองโดยอังกฤษแล้วก็ประเทศอินเดียใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการคู่กับภาษาฮินดูประเทศอินเดียนะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการคู่กับภาษาฮินดูเพราะฉะนั้นคนอินเดียเก่งภาษาอังกฤษมากที่สุดในเอเชียนะถ้าเทียบในประเทศเอเชียทั้งหมดเนี่ยอินเดียเก่งภาษาอังกฤษดีที่สุดคืออินเดียนะแต่ทีนี้ว่าอินเดียเนี่ยความที่ว่าเขามีประชากรมันมีการแบ่งชนชั้นวรรณะใช่ไหมกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรมันยังมีอยู่ไอ้พวกสูตรชั้นล่างเนี่ยมันจะไร้การศึกษาเขาไม่เขามีการศึกษาพวกนั้นอาจจะภาษาจะไม่ค่อยนั่นแต่จริงๆแล้วพวกที่มีการศึกษาในภาษาอังกฤษเขาอย่างนี้เลยที่จะมาสัมผัสได้เพราะว่าตอนที่อาตมาไปทำงานอยู่ที่ตะวันออกกลางมีชาวอินเดียเขาไปทำงานช่วงหลังนะสัมผัสได้คือเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีคือเทียบในย่านเอเชียทั้งหมดแล้วเนี่ยพวกญี่ปุ่นพวกจีนนี่พูดภาษาอังกฤษเป็นสำเนียงของจีนและญี่ปุ่นไปเลยคือสำเนียงจะไม่พอยกเว้นพวกญี่ปุ่นหรือจีนที่รับการศึกษาสูงไปเลยจริงหรือว่าไปอยู่เมืองนอกมาเนี่ยจะสำเนียงโอเคแต่ถ้าเป็นจีนหรือญี่ปุ่นที่ศึกษาเอาเป็นพื้นพอธรรมดาในสำเนียงยังเป็นแบบคนจีนหรือคนญี่ปุ่นอยู่อาจจะฟังยากพอเราไปฟังคนญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษหรือคนจีนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเราอาจจะฟังยากนิดนึงนะมันไม่เหมือนกับว่าถ้าเราฟังเวสเทิร์นแท้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออเมริกันเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันนะมันอาจจะมีแตกต่างกันตรงสระแอร์สระอาแค่นั้นเอง grass อะไรแค่นั้นเองแต่ว่ารูปประโยคของมันของการลงท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดนะอย่างที่อาตมาบอกGL หรือมัน A grass ลงท้ายมันจะเป็นอังกฤษหรือ grass ก็ต้องลงเสียงด้วยเสียงตัว S ก็คือต้องมีเสียงเนี่ยอเมริกันจะเป็น grass มันก็เป็นเหมือนกันนะสำคัญที่สุดนะภาษาอังกฤษเนี่ยขึ้นต้นกับลงท้ายโดยเฉพาะลงท้ายเนี่ยมันจะมาทำให้เราแยกคำศัพท์นั้นได้ว่าเป็นศัพท์ไหนนะเหมือนอาตมาบอกว่าอาตมายกคำว่า rice นะ rice right นะ light 4 คำนี้ออกเสียง light หมดเลยใช่ไหมเห็นไหมฮะจะแยกตรงไหนตรงนี้ rice มีเสียงตัวซอออกแต่สั้นกว่าตัวนี้ตัวนี้ rice ยาวเลยนะ rice ที่แปลว่ายกอันนี้ rice ข้าวใช่ไหม rice ที่แปลว่ายก raise your hand please ยกแขนคุณขึ้นนะ right นะนี่ลงท้ายด้วยตัว t เห็นไหมไม่มีเสียงตัว s ออกนะไม่ใช่ rice อย่างนี้นะอันนี้ต้องออกเสียงว่า right นะถึงลงท้ายสะกดด้วยตัว t อันนี้ light เห็นไหม R กับ L นี่ต่างกัน R นี่ลิ้นจะกระดกด้านใน right อันนี้ light อันตัว L นี่ออกเสียงแน่นลิ้นจะกดมาล่าง light อันนี้ right ถ้าฟังให้ดีแตกต่างนะ right light rice rice เพราะนั้นเราจะแยกออกจากตรงไหนตรงนี้เสียงสุดท้ายนะฮะสำคัญที่สุด
เวลาออกเสียงมันบอกว่าคำลงท้ายนะต้องออกเสียงให้ถูกนะ เหมือนคำว่า good ที่อาตมาเคยยกเนี่ย good กับ good good ตัวนี้แปลว่าอาหาร good ตัวนี้แปลว่าดี G W O S E good ต้องออกเสียงมีตัวเป็นตัว S ต่อท้าย good อาหารอันนี้ good ลงท้ายตัวดี good แปลว่าดี เพราะฉะนั้นเวลาคนไทยบางทีอาจจะติดพอไปเรียน Accent พอส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยตัว S แล้วมันมีเสียงลมดันเป็น S ต้องเป็น good พอมาออกเสียงนี้ good morning ซึ่งไม่ถูกนะมันจะเป็นอาหารตอนเช้าไปแล้วมันต้อง good good morning good afternoon good evening เห็นไหมคือต้องระวังตรงนี้อย่าเพลินเป็น good morning good afternoon good evening คือไม่มีเสียง S คือระหว่าง good เนี่ย good morning good morning บางทีมันจะออกสั้นๆนะแค่ good morning good afternoon นะ good A F T E R N W O N afternoon good evening E V E N I N G นะ good อันนี้นะเหมือน good day ไปเลยนะ good afternoon ถ้าพูดเร็วๆ good day เพราะว่าตัวนี้เป็นเสียงสลับอันนี้เป็นพยัญชนะดีเหมือนเวลาพูดเร็วๆภาษาอังกฤษมันจะสลับคำสมานคำไปเลยเป็นเหมือนดับ good afternoon ไม่ใช่ good ไม่มีเสียง S ออกเลยนะเหมือนกันนะ good morning good afternoon good evening นะ good evening good afternoon เพราะว่า E นี่ก็เป็นสลับเสียงสลับเหมือนกันไอ้ตัวนี้ลงท้ายด้วยดีเพราะนั้นเหมือน good evening ถ้าเร็วๆจะ good evening นะ good afternoon good morning นะเราฝึกแล้วก็เราไม่นึกถึงว่ามันไม่มีเสียง S ออกเด็ดขาดที่อาตมายกตัวนี้เพราะว่าเจอเยอะคนไทยพอเรียน Accent โอ้ยลงท้ายด้วยตัว S มันมีเสียง S ออกตลอดก็ติดพอมาคำพวกนี้แบบ good morning good afternoon ซึ่งมันไม่ใช่แต่ฝรั่งเขาก็ฟังออกเขาก็รู้ว่าเราทักทายเขาแต่เขาก็รู้ว่าเราออกเสียงลงคำลงท้ายไม่ถูกนะมันฝึกตรงเนี้ยแล้วมันเดี๋ยวพอได้แล้วมันได้เลยมันก็จะติดปากเราเหมือนกับการฝึกเรียนภาษาไทยออกอักขระให้ชัดเจนถ้ามันออกชัดก็ชัดไปเลยนะไอตัว R ที่อาตมาบอกอะเหมือน right เนี่ยมันไม่รัวเหมือนตัวรอเรือของเราเขาอย่างตัวรอเรือของเราเนี่ยความรักใช่ไหมรักลิ้นมันจะรัวไปเลยความรักนะเรียบร้อยนะเรียบลิ้นมันรัวแต่ว่าภาษาอังกฤษตัว R เนี่ยมันลิ้นมันกระดกขึ้นบนแต่ไม่รัวเหมือนคำว่า right หรือคำว่าอะไรอะ like right ใช้ตัว R อีก river แม่น้ำนะอันนี้ขึ้นเสียงตัว R เหมือนกันนะไม่ใช่ river ไม่ใช่คือไม่รัวไม่ใช่เป็น river ซึ่งฝรั่งเขาก็ฟังออกนะแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่รัวเหมือนตัวรอภาษารอเรือของไทยเรามันรัวลิ้นมันจะรัวใช่ไหมความรักเรียบร้อยคือมันรัวมันความต่างมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ถูกอาภาษาอังกฤษลิ้นไม่รัวจำไว้เลยลิ้นไม่รัวเด็ดขาดแต่ว่าลิ้นกระดกในเป็นตัวเหมือนคำว่าอาตมายกตัว right หรือ rice เงี้ย rice ไม่ใช่ rice อย่างนี้ไม่ใช่นะคือลิ้นไม่รัวเด็ดขาดไหนลองทวนกันอีกทีที่เอาคำเดิมเอาให้คล่องเอาให้เสียงออกมาชัดเจนthank you อันนี้เดี๋ยวไล่ทีละคนเลยเริ่มริมแล้วมาก่อนเลยเสิร์ฟthank you เสิร์ฟนะมันต้องมีเสียงตัวสองเสิร์ฟใช่ไหมthank ใช้ลมดันเนี่ยใช้ลิ้นปลายลิ้นนะมาแตะที่ฟันบนแล้วใช้ลมดันเหมือนตัวซอโซ่ออกอย่างเงี้ยเสิร์ฟลองออกเสียงเสิร์ฟเหมือนเสิร์ฟแล้วก็ทีนี้แซง
เอาใหม่ยังไม่ดีเท่าที่ควรเสิร์ชเสิร์ชเดี๋ยวลองคุณเสิร์ชลองออกเสียงให้เพื่อนฟังดิอ่ะก็ thank yes thank you thank you คือไม่ต้องอายลิ้นตัวเองไม่ต้องอายเพื่อนเราออกนั่นไปเลยเดี๋ยวมันจะชินไปเองแล้วต่อไปมันก็นั่นบางคนออกใหม่ๆนะกลัวอายว่าอู้ทำลิ้นทำนั่นมันเพื่อออกให้เสียงให้ถูกต้องทำต้องกล้าทำแล้วทำแล้วพอมันได้เดี๋ยวมันจะชินเองนะฮะ sir thank you thank อาจารย์ธีรโชติเอาดิ good it's better than the last 2 days thank yes thank you very much thank you very much Thank you very much. very much thank you very much Thank you very much. Thank you very much. ลอง good morning Good morning. good morning Good morning. Good morning. okay good afternoon Good afternoon. good afternoon Good afternoon. good evening Good evening. Good evening. evening Evening. นะเป็น good evening มัน good evening Good evening. good afternoon Good afternoon. good morning Good morning. Good morning. ฮะอย่างนั้นเดี๋ยวเราเรียนคำทักทายกันนะมันเป็นมารยาททางสังคมเลยนะอย่างสมมุติว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงเช้านะ good morning Good นะ morning. สวัสดียามเช้า how are you good morning นะอันนี้ทักทาย good morning แล้วกัน how are you นะ I'm fine and you I'm fine and you อันนี้เป็นรูปประโยคพื้นๆที่ใช้ส่วนใหญ่ใช้อย่างนี้เลยนะในเวลาเช้าเขาเจอกันมัน Good morning how are you อันนี้ต้อง how are you นะ How are you? หรือจะเป็น how are you ก็ได้นะถ้าจะสนิทกันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแสดงความสนิทสนมอะ how are you แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะออกเสียงเป็น how are you I'm fine thank you and you นะต้องมีนะ I'm fine ฉันสบายดีแล้วก็ถามกลับ and you ก็คือแล้วคุณล่ะสบายดีไหม I'm fine too ฉันก็สบายดีเช่นเดียวกันนะ How are you? Fine. And you? ในลองฝึกกันเนี่ย Good morning Good morning. yeah Good morning how are you How are you? I'm fine thank you Fine. Fine. I'm fine fine คือ fine นี่ต้อง F I N N E นี่ก็มาลงท้ายด้วยเหมือนนอนหนูสะกดนะ fine and you Fine. and you อยู่นี่จะขึ้นสูงนะ I'm fine thank you and you I'm fine. Thank you. And you? I'm fine too Fine too. ฉันก็สบายดีเช่นเดียวกันอะไรเงี้ย Fine too. Fine too. เดี๋ยวฟังเสียงต้นตำรับนะ Good afternoon Good morning ไปนะฟังเสียง Good morning นะ Good morning. Good morning นะ Good morning Good morning. Good morning. Morning. นะ Good ของเขาไม่มีเสียง S เลยนะ Good morning Good morning Good morning. Good morning. Good afternoon เนี่ยนะ Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon สวัสดียามบ่ายนะ แล้วก็จะมี Good evening Good afternoon. Good evening. Good evening. Good evening. อันนี้คือเสียงต้นตำรับแท้เลยนะ Good morning Good afternoon Good evening Good evening. Good afternoon. Good morning.
Good morning. Morning. Good morning. Morning. Good night. Goodbye. Good evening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 . ladies and gentlemen เนี่ย Good evening. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and เห็น gentlemen. ไหมว่าเขาเวลาเขาสมัครเสียงกันนะเลดี้ปกติถ้าคนเดียวนี่ก็ L A D Y ใช่ไหมเป็นผู้พจน์เปลี่ยน Y เป็นไงแล้วเติม E S แล้วก็ออกเสียงต่อกันเป็น ladies and นะ ladies and gentlemen Ladies and gentlemen. นะ ladies and gentlemen Ladies and Good evening, ladies and gentlemen. gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. นะสวัสดียามเย็นนะท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีทั้งหลายนะ Good evening, ladies and gentlemen. อันนี้หลวงพี่หรือว่าอาจารย์ที่ไปเวลาไปเมืองนอกไปนั่งหรือว่าเวลาเรียกนั่นญาติโยมอะสามารถใช้คำนี้ได้เลยนะถ้าสาธุชนชาวต่างชาติเข้ามาที่เป็นผู้หญิงผู้ชายรวมกันเนี่ยใช้คำนี้ได้เลยนะ ladies and gentlemen นะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเช้าหรือกลางวันหรือเย็นนะฮะอันนี้ก็หมายถึงเวลาเย็นเขาก็ใช้ evening ช่วงเวลาเนี่ยให้จำอย่างนี้นะเช้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่จริงๆมันหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยถือว่าเป็นเช้าเหมือนเช้าขึ้นไปเลยหลังเที่ยงคืนไปจนถึงก่อนเที่ยงวันเป็น good morning หมดอันนี้ถือว่าเวลาช่วงเช้านะ good afternoon จะเริ่มตั้งแต่หลังเที่ยงวันนะหลังเที่ยงวันไปจนก่อน6 โมงเย็นนะ good evening จะเริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นลงไปจนถึงก่อนเที่ยงคืนนั้นใช้ให้ถูกเวลานะบางทีคนไทยเราพอเย็นหน่อยนะ4 โมงเย็นเราบอกเย็นแล้วจะเอา good evening มาใช้ไม่ได้นะฝรั่งก็ยังถือว่าเป็น afternoon อยู่นะ evening จะใช้ต่อเมื่อหลังเวลา6 โมงเย็นหลัง6 o'clock PM ไปแล้วนะหรือถ้าบางทีเขาจะมองดูว่าช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะเป็น evening หมดนะแต่ถ้าก่อนหน้านั้นก่อน6 โมงเย็นพระอาทิตย์ยังอยู่นะช่วงนั้นจะใช้ evening ไม่ได้ต้องเป็น afternoon เท่านั้นอันนี้อาตมาได้จากประสบการณ์จริงก่อนก็เคยคิดอย่างนั้นบ้านเรามัน4 โมงเย็นแล้วนี่หว่ามันเย็นแล้วนะ evening ได้แล้วเว้ยเอาเลย good evening เลยฝรั่งดูนาฬิกาบอกว่าให้เราเอาถามมันบอกเดี๋ยวยูทักทายใหม่อีกที good evening บอกก็ถามเราว่าเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันบอก4 โมงเย็นบอกของเรามันความหมายของเรา4 โมงเย็นก็หมายถึงมันเย็นไปแล้วใช่ไหมแต่ evening ของเขานี่ก็คือหลังมันเป็นเวลาที่จริงก็คือช่วงที่ไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนั่นคือความหมายเขา evening นั่นคือตั้งแต่หลัง6 โมงเย็นลงไปจำง่ายๆช่วงที่ไม่มีแสงอาทิตย์นั้นเป็น evening หมดแต่ยังไม่good nightนะgood night จะใช้ต่อเมื่อจะลาตรีสวัสดิ์เมื่อจะลาจากกันเวลาเราคุยกับเพื่อนเรื่องคนในกลางคืนเนี่ยจะลาจากกันก็บ๊ายบายgood night วันดีหน้าอะไรเนี่ยคือ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรก็ได้เลยใช่ไหม ได้แต่มันใช้จะลาจากกันใช้กู๊ดไนท์ได้ก็เหมือนกับว่าแต่ถ้ายังคุยกันอยู่เนี่ยก็โอเคนั่นไปแต่ทักทายก็คือยังเป็นกู๊ดอีฟนิ่งอยู่กู๊ดอีฟนิ่งนะฮะช่วงเนี้ยตั้งแต่6 โมงเย็นไปจนก่อนเที่ยงคืนเนี่ยเป็นกู๊ดอีฟนิ่งเสมอหลังเที่ยงคืนไปแล้วโอเคเริ่มวันใหม่ถือว่าเป็นกู๊ดมอร์นิ่ง Good morning. จำไว้ตรงอีฟนิ่งเนี่ยระวังอย่าไปใช้ความเคยชินของเรา3 โมงบ่าย4 โมงเย็นเนี่ยเอาเลยฉันอีฟนิ่งแล้วว่ามันเย็นแล้วไม่ใช่ความหมายของเขาของฝรั่งของอีฟนิ่งเนี่ยก็คือช่วงที่ไม่มีแสงพระอาทิตย์แล้วไอ้ที่ไม่มีแสงพระอาทิตย์มันเริ่มมืดแล้วส่วนใหญ่ก็คือหลัง6 โมงเย็นไปแล้วเป็นอีฟนิ่งนะใช้อัพตุนใช้ไอ้อีฟนิ่งในช่วง4 โมงเย็น5 โมงเย็นไม่ได้5 โมงเย็นก็ยังใช้ไม่ได้นะช่วงที่ยังมีแสงอาทิตย์พูดง่ายๆยังอีฟนิ่งไม่ได้เลยนี่จะมาได้ประสบการณ์ตัวเองนะมันคือความหมายมันจะผิดทันทีนะนั้นช่วงเช้าก็คือใช้เราถึงก่อนเที่ยงตั้งแต่เช้าตรู่ขึ้นไป early morning เนี่ยพวกตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ตี 5พวกนี้ชื่อเขาเรียก early morning เช้าตรู่ early e r l y early I wake up at early morning ฉันตื่นแต่เช้าเนี่ยเช้าตรู่เลย พี่เขียนได้ไหน early morning นะ E A R L Y early morning
M O R N I N G นะ early ตัวนี้แปลว่าเช้าตรู่อะนะเช้าตรู่ถ้าบอกว่า early morning นี่ก็คือเช้าตรู่เลยนะ I wake up นะ early morning มันจะต้องมีบุรพบทนะ at early ส่วนใหญ่จะใช้ at ตัวนี้มันใช้อันเดียวกับที่เหมือนสถานที่แต่ว่ามันใช้ร่วมกันนี้ต้องใช้ at เท่านั้นนะ at early morning I wake up at early morning แต่ถ้า I come to work เป็น in นะ in the morning I come to work in the morning เนี่ยไม่ใช่ at นะต่างกันเวลาตื่นเนี่ยมันใช้คำพวกนี้เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษเรียก preposition นะภาษาไทยเรียกบุรพบทหรือคำเชื่อมคำ at in on อะไรพวกนี้ถ้าใครเรียนภาษาบาลีจะมีมันคนที่เรียนภาษาบาลีมากถ้าเรียนภาษาบาลีมันจะเทียบใกล้เคียงกับภาษาบาลีมันภาษาบาลีก็มีคำบุรพบทเหมือนกันมันจะมีที่อะไรปฐมาที่หนึ่งทุติยาที่สองตติยาที่สามมันจะมีแปลอะไรที่เป็นแปลจากของเมื่ออะไรสมาธิยังไม่เพิ่งไปลองเริ่มเรียนเลยเขาได้ไม่กี่วันก็เลยยังไม่เข้าใจแต่ว่าลองเปรียบเทียบแล้วไวยากรณ์บาลีกับภาษาอังกฤษใกล้เคียงกันมากนะของบาลีนี่บุรไอคำคุณศัพท์วางไว้หน้านามเหมือนกันที่มันขยายภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะอย่างเช่น black dog เนี่ยสุนัขดำนะ black cat แมวดำอย่างเงี้ยคือ black ต้องขยายต้องวางไว้หน้านามไม่วางข้างหลังแต่คำไทยนี่เอาคำคุณศัพท์มาไว้หลังสุนัขดำไม่ใช่ดำสุนัขนะฉันมีสุนัขดำจะไม่ใช่ฉันมีดำสุนัขคือภาษาอังกฤษเขาจะแปลหลังมาหน้าใช่ไหมแปลกลับกันเวลาแปลมันจะแปลหลังมาหน้าแล้วคำคุณศัพท์ของภาษาอังกฤษจะใช้ถ้าจะขยายคำไหนคำนั้นเขาจะวางไว้หน้านามคำนั้นบาลีก็ใช้แบบเดียวกันแต่บาลีเกิดก่อนภาษาอังกฤษเป็นพันปีแต่หมายเชื่อว่าภาษาอังกฤษคงไปก๊อปปี้มานะแต่ว่าก๊อปปี้เอาเฉพาะให้ง่ายเพราะของภาษาบาลีนี่ลึกมากละเอียดมากนะเอาแบบง่ายมาคือไม่เอามาทั้งหมดมีเอกพจน์ผู้พจน์เหมือนบาลีนะมีสรรพนามมีคำโปรนาวเนี่ยสรรพนามนะโปรนาวสรรพนามมีคำนามคำสรรพนามคำคุณศัพท์คำบุรพบทเทียบกันเหมือนกับภาษาบาลีทุกอย่างเพราะฉะนั้นอาตมาเชื่อว่าภาษาอังกฤษไปแอบก๊อปปี้มา หลักการใช้หลักการใกล้เคียงกันมากนั้นมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษได้เร็วเพราะว่าใกล้เคียงกันมากที่อาตมาลองเปรียบเทียบดูนะวันนี้ยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เอาศาสตร์ธรรมะเดี๋ยวข้ามต่อไปนะจะเน้นศาสตร์ธรรมะอาตมาจะปูพื้นฐานตรงนี้ก่อนเพราะว่าต่อไปจะได้ออกเสียงถูกเพราะจุดมุ่งหมายเนี่ยของอาตมาก็คืออยากให้ผู้เรียนเนี่ยสื่อสารได้พูดได้ต้องพูดได้คือไม่ใช่เรียนมาเน้นเอาไวยากรณ์ออกไปคนไทยเรียนไวยากรณ์มาเยอะแล้วแต่ไม่ค่อยได้เรียนพูดกันนะเพราะเวลาพูดจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต่างกันแน่นอนมันจะต้องอิงไวยากรณ์อยู่เหมือนกันนะพูดให้ถูกหลักไวยากรณ์แต่ว่าเวลาพูดจริงเนี่ยการออกเสียงนะ pronunciation นี่สำคัญมากนะแล้วก็ยังมี intonation นี่หมายถึงระดับเสียงนะแต่มันจะต่างกับเอกโทตรีจตุวาต่างกับวรรณยุกต์ไทยนะไม่ใช่การลงเสียงวรรณยุกต์ intonation เนี่ยไม่ใช่มาไล่วรรณยุกต์เป็นเสียงกากาก้ากาอะไรมันคือไม่ใช่ไล่เสียงเอกโทตรีจตุวาแต่ intonation ในภาษาอังกฤษในความหมาย intonation หมายถึงการให้ระดับเสียงที่สูงต่ำไม่เท่ากันนะฮะอย่างอาตมาเคยยกอย่างคำว่าปารีสเป็นใครที่เรียนคอร์สปารีสนะฮะเราคนไทยเมื่อก่อนจะออกเสียงปารีสครับผม เดี๋ยวมารับหลวงพี่ตอนรอบสองประมาณ11 โมงครับ ได้ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ Paris ตัวนี้ออกเสียงนะลิสแทบหายไปเลย London นะฮะเนี่ย P A R I S London L O N คนไทยออกเสียง London I'm going to London ฝรั่งเวสเทิร์นออกเสียงจริง I'm going to London เดินเนี่ยหายไปเลยนะ London เหมือนกัน I'm going to Paris ฉันกำลังจะไปปารีส I'm going to Paris Paris มีหลักการไหมคะ อะไรนะ มีหลักการให้ไหมคะหลวงพี่ที่
มีไฟล์เสียงไปเลยเอาไปฟังเดี๋ยวก็ปี้ไปเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟัง Going. Going. going to Going. yes Going. Go. go Going. Going. Go. ฟังนะ Lucia. Lucia has been to Paris. Paris เห็นไหมฟังก็ออกเสียง Paris เนี่ย Liz แทบไม่ได้ยินมีเสียงตัว S ออกมานะ Lucia has been to Paris Paris Lucia has been to Paris. เห็นไหม Paris ได้ยินเสียงเน้นหนักที่คือส่วนใหญ่สองพยางค์เนี่ยจะเน้นหนักอยู่ที่คำหน้า เหมือนกับปารีสเนี่ยก็เอาเสียงสเตทตรงเนี้ย Paris ลอนดอนเหมือนกันLondon นะเหมือนกับ water คำนี้ที่แปลว่าน้ำเนี่ยที่จริงฟังเสียงถ้าเข้ารูปประโยคแล้วฝรั่งออกเสียง water give me a glass of water คือเอาน้ำให้ฉัน1 แก้ว water คือ water เมื่อก่อนคนไทยเราจะออกเสียง water กันเลยใช่ไหม water ไม่ใช่เสียงตัวต่อเต่ามันเสียงตัวทีตัวเนี้ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยคล้ายๆทอทหารแต่ว่าออกเสียงแบบสั้นเธอ water นะ water ศัพท์พวกนี้ใช้เยอะนะลองฝึกไว้คำ water เพราะว่าบางทีเราต้องขอน้ำเขาหรือว่าI need a bottle of water นะก็คือต้องการน้ำ1 ขวด bottle of a bottle of water นะ a bottle of water เวลาเขาอ่านอาตมาอาจจะเขียนแบบเพื่อให้พวกเราฟังได้ชัดนะ bottle of water ถ้าเวลาอ่านเร็วเนี่ยเป็น bottle of เลยนะ bottle of water bottle of water มันตัวนี้มันจะสมานคำกันเป็น bottle of เหมือนเอาตัวลอลิงมาเข้ากับตัวออ่าง bottle of ไปเลย bottle of water I need a bottle of water ฉันต้องการน้ำ1 ขวดbottle of water นะทีนี้ไอเสียงศัพท์ที่มีตั้งแต่2ที่มีคำอ่านตั้งแต่2 พยางค์ขึ้นไปส่วนใหญ่จะสเตรทเสียงที่คำหน้าแต่ก็ไม่แน่เสมอไปบางทีก็สเตรทที่คำหลังแต่ส่วนใหญ่เมืองอย่างคำว่าปารีสลอนดอนอะไรพวกนี้สเตรทเสียงหนักที่คำหน้าหมด Paris London Frankfurt เยอรมันนะเนี่ยเหมือนคำเนี่ย Paris เนี่ย Liz เนี่ยได้ยินเสียงแต่ตัว S ลงท้ายนี่อย่างเดียวเลยนะ Lucia has gone to Paris. เห็นไหม to Paris เห็นไหม Liz นี่แทบไม่ได้ยินเลยได้ยินเสียงตัว S นิดเดียว Lucia has gone to Paris. Paris เห็นไหม Paris ก็คือก็สเตรทหนักตรงแพ้นะไม่ใช่Lucia is going to Paris ไม่ใช่ Paris เหมือนเขาออกเสียงเวลาฝรั่งเขาเรียกกรุงเทพเราเขาเรียกอะไรแบงค์คือแบงค์ของบางกอกแบงค์อย่างมันจะหนักอยู่คำแรกแบงค์I'm going to Bangkok คือเสียงของในเบาลงเนี่ยเหมือนกันI'm going to London ฉันกำลังจะไปลอนดอนI'm going to Paris ฉันกำลังจะไปกรุงปารีสParis Temple เหมือนกันเนี่ย Temple ที่แปลว่าวัดTemple
Lucia has gone to Paris. ฟังคำว่า Paris เห็นไหมฮะ Lis แทบหายไปเลยเหลือตัว S อย่างเดียว Lucia has gone to Paris. to Paris Paris นะ Paris เห็นไหมนี่คือมันเป็นวิธีการออกเสียงของภาษาอังกฤษให้มันเขาเรียกว่าสลักสลวยเวลาฟัง แปลว่าอะไรพี่ ฉันกำลังจะไปปารีสไม่ใช่ลูเซียเนี่ยได้ไปปารีสแล้ว has gone นะเขาใช้ในรูป present perfect tense ตัวเนี้ยมันเป็น present perfect ยังไงนะฮะเดี๋ยวสอนเทนไปเลย Lucia has กฎของ perfect tense นะ present perfect tense คือประธานบวก verb to have บวก verb ช่องที่ 3 คือกริยาช่องที่ 3 อันนี้เขาบวกให้กรรมไปด้วยนะก็ต้องการกรรมเพราะว่าลูเซียได้ไปกรุงปารีสแล้วนี่ไปเรียบร้อยแล้วนะถ้า has gone เนี่ยคือตอนนี้อยู่ที่ปารีสแล้วหรืออาจจะบอกว่าพระอาจารย์สมนึก has gone to Paris พระอาจารย์สมนึกได้ไปอยู่ที่กรุงปารีสแล้วคือไปเรียบร้อยแล้วท่านอย่างเงี้ยอันนี้คือรูป tense ของ present perfect tense รูปประโยคคือ subject บวก verb to have บวก verb ช่องที่ 3 นะอาจจะต้องการกรรมก็ได้ไม่ต้องการกรรมก็ได้กริยาบางตัวต้องมีการมารองรับเพื่อให้ได้ใจความสมบูรณ์อย่างตัวเนี้ยคำว่า go เนี่ยต้องมีการมารองรับเพื่อให้รู้ว่าไปที่ไหนนะและ Paris ศัพท์คำว่า Paris อันนี้เป็นทำหน้าที่เป็นกรรมมาขยายให้รู้ว่าไปที่กรุงปารีสนะ subject คือลูเซียนี่ประธานคือไอ้นายลูเซียหรือนางลูเซียนะไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคือลูเซียนี่คือ subject นะบวก verb verb to have คือ has ทำไมต้องเป็น has เพราะว่าอะไรประธานเอกพจน์ลูเซียคนเดียวแต่ถ้าตรงนี้เกิดว่าลูเซีย and John ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น have gone เห็นไหมลูเซีย and John have gone to Paris คือมันต้องผันไปตามประธานแล้วถ้าประธานเป็นผู้พจน์ has ก็ต้องเปลี่ยนเป็น have นะเสริมเทนนิดหนึ่งนะเทนนิดหนึ่ง present tense PES เป็น present PESENT present tense present tense ปัจจุบันการเนี่ยมันแยกย่อยเป็นอันที่หนึ่งคือ present simple PRESENT present simple tense นะอันที่สองแตกออกมาเป็น present continuous tense continuous continuous tense นะอันที่สามคือ present perfect คือรูปอันเนี้ยที่อาตมาพูดถึงนะเขาเรียก present perfect tense คือปัจจุบันการสมบูรณ์แล้วคือเขาจะยังอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้ใช่ไหมคะพี่หรือว่าเขายัง เข้าไปในที่นี้แปลว่าลูเซียได้ไปอยู่ที่กรุงปารีสแล้วลูเซีย has gone to Paris หมายถึงว่าตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงปารีสแน่นอนนายลูเซียหรือนางลูเซียนะ ก็คือเขาอยู่ ที่ปารีสแล้วไปแล้วเรียบร้อยแล้วเสร็จสมบูรณ์ แต่ถ้าเขาไม่ถูกคือก็จะไม่ใช้ถ้าจะกำลังไปมันจะมีอย่างนี้เดี๋ยวจะยกตัวนี้ให้เลย present simple เนี่ยนะก็คือประธานก็คือ subject นะ subject บวก verb ช่องที่1นะเอาแค่นี้นะ present continuous tense เนี่ยคือ subject บวก verb to be ก่อน be ใช้คำว่า be แล้วกันนะ verb to be แล้วก็บวก verb เติม ing นะ present perfect tense คืออันเนี้ยคือ subject บวก verb to have ก่อน verb to have นะ verb to have เนี่ยมันจะผันไปตามประธานเหมือนกันมี has กับมี have 2 อย่างถ้าเป็น has ใช้กับประธานเอกพจน์ถ้าใช้ have ใช้กับประธานผู้พจน์ตั้งแต่you we they นี่เหมือนกันหมด you have we have they have นะอะไรประธาน2 คนนะพูดว่าแดงแอนดำ have เหมือนกันนะพูดง่ายผันไปนั้นแล้วก็บวก verb ช่องที่ 3คืออันเนี้ยเห็นไหมลูเซีย has gone to Paris เนี่ยลูเซียคือ subject เนี่ยลูเซียเนี่ยเห็นไหมลูเซียเนี่ยเป็นประธานบวก verb to have ลูเซียเป็นเอกพจน์ verb to have ต้องเป็น has อย่างเท่านั้นอันนี้ present tense นะแล้วบวก verb ช่องที่ 3เห็นไหม go ปกติมันคือ go มาจากคำว่า go ใน verb ช่องที่ 3 go เว้นแล้วก็ก่อนเห็นไหมผัน3 ช่อง go
เว้นก่อนเพราะตรงนี้ต้องเป็นก่อนนะเห็นไหมLucia has gone to Paris ต้องมี to ด้วย to เนี่ยเป็น preposition บุแล้วก็บทหรือคำเชื่อมคำจะเป็น Lucia has gone Paris ไม่ได้นะผิดต้องมี to เป็น preposition มาเชื่อมเพื่อให้คำมันในประโยคมันได้เขาเรียกอะไรสนธิกันได้อย่างสลับสลวยนะ Lucia has gone to Paris ก็คือลูเซียได้ไปปารีสแล้วตอนนี้อยู่ที่ปารีสแล้วแน่นอนนะแต่ถ้าหล่อนกำลังไปก็จะกลายเป็นอันนี้จะทำให้เป็น present continuous ก็ไม่ง่ายไม่ยากหรอก Lucia is เห็นไหม going ใช่ไหม to Paris นี่กำลังไปแสดงว่าขณะนี้อาจจะอยู่บนเครื่องบินก็ได้กำลังไปแต่ยังไม่ถึงปารีสตอนเนี้ยลูเซียยังไม่ถึงนะถ้าอยู่ในรูป continuous ยังไม่ถึงปารีส Lucia is going to Paris Lucia กำลังจะไปปารีสกำลังไปปารีสกำลังเดินทางนะพูดง่ายๆนะถ้าเป็น present simple ได้ Lucia Lucia verb ช่องที่1 go นะ go แต่ต้องเติม es เพราะอะไรรู้ไหมถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่3เนี่ยกฎเขาบอกว่าต้องเติมกริยาต้องเติม s เสมอแต่ทีนี้ต้องเติม es เพราะอะไรมาลงท้ายด้วย o สลับแต่ถ้าตรงนี้เป็นกริยาตัวอื่นสมมุติคำว่า eat eat ที่แปลว่ากินเนี่ยตรงนี้แค่เติม s ตัวนี้หรือตัวอื่นก็ตามคือพูดง่ายๆว่า present simple tense น่ะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่3ปัจจุบันการกริยาต้องเติม s เป็นกฎนะกฎสากลนะโยมไปเรียนที่ปารีสที่ลอนดอนที่อเมริกาก็ใช้กฎเนี่ยกฎของ present simple ประธานเอกพจน์ตัวนี้เป็นประธานเอกพจน์เห็นไหมบุรุษที่3เหมือนกันนะปัจจุบันการกริยาต้องเติม s บุรุษที่1คือฉันท่าน2นอกนั้น3หมดจำแค่นี้บุรุษที่1ฉันท่าน2นอกนั้น3นะบุรุษที่1ฉันคือ I บุรุษที่2คือ you นะนอกนั้นเป็นบุรุษที่3หมดจะเป็นนายแดงนายดำลูเซียลูซี่เป็นที่เราบุคคลที่เราพูดถึงหรือสัตว์หรือสิ่งของที่เราพูดถึงถือเป็นบุรุษที่3หมดแต่ถ้าคุยกับเรา2 ต่อ 2คนที่คุยกับเราคือบุรุษที่2ต้องเป็นหรือเป็น V ถ้าหลายคนเนี่ยถ้านักศึกษาพวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม V I คือฉันคือผู้สอนใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยคุยกันอย่างเงี้ยถ้า V ถ้าบอกว่า we are learning English พูดได้เลยว่าพวกเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่หรือ we are studying English อันนี้แทรกแทนให้นะเนี่ยลองฝึกได้เลย we are studying English พวกเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษ we ทำไมต้องเป็น r เพราะว่าอะไรเพราะว่าประธานเป็นผู้พูดหลายคนแต่ถ้าคนเดียวถ้าสมมุติว่าอาตมาพูดว่าพระอาจารย์จิรโชติกำลังเรียนภาษาอังกฤษก็ต้องแต่งประโยคว่าพระอาจารย์จิรโชติ is studying English เห็นไหมไม่ใช่ r นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าประธานเนี่ยมันจะผันไปตามนะ he she ใช่ไหม it นะแล้วก็ประธานเอกพจน์ทั้งหมดเอกพจน์นะพวกนี้เนี่ยกริยาตัวเนี้ยถ้าเป็นกริยาแท้ทั่วไปต้องเติม s หมดนะอย่างเช่นถ้าเป็น go ก็ต้องเป็นเติม es เป็น goes นะเพราะฉะนั้นลูเซียเนี่ยถ้ามาเข้าประโยคนี้นะใช่ประโยค go เนี่ยก็จะเป็น go เติม es go to Paris go to Paris เห็นไหมลูเซีย goes เวลาออกเสียงมันต้องมีเสียง s นะ goes to ต้องมี to เหมือนเดิมนะ go to Paris อันนี้ประธานบวก verb ช่องที่1เห็นไหมเป็นไปตามกฎประธานบวก verb ช่องที่1บวกกรรมบวก object ก็คือกรรมเทนก็ไม่ยากเทนง่ายนิดเดียวpresent simple subject บวก verb ช่องที่1นะแต่ว่ากริยาเนี่ยผันไปตามประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s นอกนั้นไม่เติมถ้าตรงนี้เป็นเห็นไหมถ้าตรงนี้เป็น day นี่พหูพจน์นะใช่ไหมyou ก็เหมือนกันถือว่าไอ้นั้น you we you they we แล้วก็ประธานผู้พจน์ทั้งหมดผู้พจน์กริยาตรงเนี้ยไม่ต้องเติม s กริยาจะเป็นรูปเดิมแท้เลยถ้าอย่างเงี้ยก็คือ they go to Paris
เห็นไหม พี่มีไอด้วยไหมคะ อะไรนะไม่ไหนนะ IUV day ใช่ I go to ใช่ I ด้วยนะ I ด้วยถูกต้องนะ IUV day ถ้าจำไม่ง่าย IUV day แล้วก็ประธานผู้บุคคลทั้งหมดกริยาตรงนี้เป็นช่องที่ 1เหมือนเดิมไม่ต้องเติม S แต่ถ้าพวกนี้กริยาต้องเติม S หมดเห็นไหมมันมีจำกฎให้คำคล้องจองก็คือถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ปัจจุบันการกริยาต้องเติม S บุรุษที่ 1 ฉันท่าน 2 นอกนั้น 3 แล้วก็ตรงนี้คำคล้องจองของcontinuous tense นะ Lucia is going to Paris Lucia กำลังไปปารีสแต่มีคำคล้องจองก็คือกฎของ continuous ต้องลงท้ายด้วย ing มี verb to be อยู่ข้างหน้าแปลว่ากำลังเห็นไหมจำแค่เนี้ยกฎ continuous ต้องลงท้ายด้วย ing มี verb to be อยู่ข้างหน้าแปลว่ากำลังกฎข้อนี้ใช้ได้เสมอไปเลยไม่ว่าประธานเอกพจน์ผู้บุคคลต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้านะแล้วก็กริยาแท้ต้องเติม ing และประโยคนั้นต้องแปลว่ากำลังเพราะนั้นเวลาจำ tense present continuous tense ก็คือกฎ continuous ต้องลงท้ายด้วย ing เห็นไหมมี verb to be อยู่ข้างหน้าแปลว่ากำลังประโยคนี้แปลว่ากำลังเห็นไหม Lucia is going to Paris Lucia กำลังไปปารีสจดเป็นคำคล้องจองไหมแล้วประโยคจะจำได้แม่น พี่ลองพี่เขียนภาษาไทยครับ ภาษาไทยก็คือกฎ continue กฎนะกฎ continuous นะกฎ continuous นะ continue OUS กฎ continuous ต้องลงท้ายด้วย ing จำเลยนะมี verb to be อยู่ข้างหน้ามี verb ber มี verb to be มี verb to be อยู่ข้างหน้าเห็นไหมมี verb to be อยู่ข้างหน้า going เห็นไหมแล้วก็แปลว่ากำลังมันจะต้องแปลว่ากำลังเสมอเพราะว่า continuous ก็คือมันกำลังเหตุการณ์นั้นกำลังดำเนินการอยู่นะแต่ถ้ามาเทนที่3เนี่ย present perfect เนี่ยก็คือ Lucia has gone to Paris เหมือนตามที่ในประโยคเต็มตรงนั้นน่ะจำได้ไหมเนี่ย Lucia Lucia has gone to Paris. เห็นไหมอันนี้คือ present perfect tense สมบูรณ์แล้ว Lucia has gone นะประธานบวก verb to have เห็นไหมบวก verb to ช่องที่3บวกกรรมคือ Paris นี่คือ present perfect tense อันนี้สมบูรณ์แล้วแปลว่าปัจจุบันการคือการปฏิบัติการสมบูรณ์นั่นคือ Lucia ตอนนี้อยู่ปารีสเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ากำลังไปก็ต้องเป็น present continuous tense ก็ต้องเป็น Lucia is going to Paris Lucia กำลังไปปารีสนะถ้าเป็นปัจจุบันการธรรมดาถ้าเป็น Lucia goes เติม s นะ to Paris แต่ว่ามันใช้ในรูปอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาทำไมเขาไม่เรียกเพราะว่ามันปัจจุบันการธรรมดาทั่วๆไป simple tense จะใช้ในกรณีที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆอย่างเช่น the sunrise in the east อย่างเงี้ยพระอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออกสิ่งอย่างนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำเป็นธรรมชาติอย่างนั้นต้องใช้ในรูป present simple tense เท่านั้นนะเช่นหรือว่าจะใช้ I go to school every day ถ้าช่วงกำลังเรียนสามารถใช้ได้ฉันคือต้องไปโรงเรียนทุกวันน่ะ I go to school every day แต่มันมี every day มาขยายให้รู้ว่าไปทุกวัน กิจวัตรของเรา เป็นกิจวัตรสิ่งใดที่ทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรพวกนี้จะใช้ในรูป present simple กิจวัตรประจำวันของเราตื่นนอน ใช่อย่างนั้นได้เลยถ้าปกติว่า I always wake up at 4 o'clock morning early morning อย่างเงี้ยฉันปกติตื่นเวลาตี 4ทุกวันอย่างเงี้ยถ้าเป็นประจำใช้ได้ในรูป present simple เลยเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่อาตมายกว่าพระอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออกเสมอเงี้ย the sun rise ต้องเติม s เลยนะ sun rise นะ in the east อย่างเงี้ยในทิศตะวันออกเสมอ the sun is always rise in the east คือใช้ always มานั่งแต่ที่จริงไม่ต้อง always ก็รู้เพราะว่าพระอาทิตย์มันต้องขึ้นในทิศตะวันออกเสมออยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าในเหตุการณ์ธรรมชาติอื่นๆอย่างเช่น
อะไรพระจันทร์จะขึ้นในเวลากลางคืนอะไรเงี้ยก็สามารถแต่งในรูปประโยค present simple ได้นะฮะเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วฉันจะใช้เทนเอาไอประโยคนี้จะควรจะใช้ในเทนไหนเหมาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูว่าเหตุการณ์นั้นหนึ่งมันเกิดขึ้นเป็นประจำไหมเหตุการณ์ที่เกิดที่เราทำเป็นกิจวัตรประจำวันก็เช่นเดียวกันจะใช้ในรูป present simple แต่เหตุการณ์ใดกำลังดำเนินการอยู่ให้ใช้เป็นในรูปของ continuous อย่างที่อาตมาบอกให้จำบทเนี่ยกฎ continuous ต้องลงท้ายด้วย ing มี verb to be อยู่ข้างหน้าแปลว่ากำลังจำไว้เลยนะไปใช้ใน past continuous tense ก็เหมือนกันก็ต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้าแต่ verb to be เปลี่ยนเป็น was กับ were ไปเห็นไหมก็แปลว่ากำลังเหมือนกันคือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตแต่พูดถึงให้รู้ว่าเหมือนกับว่าโยมอมรรัตน์โยมอมรรัตน์พูดถึงย้อนไปในอดีตว่าเมื่อปี2520นะตอนนั้นฉันอายุ15ฉันกำลังอะไรเรียนหนังสือฉันกำลังทำไอ้โน่นไอ้นี่อยู่คือเป็นการเล่าย้อนในอดีตว่ากำลังเกิดขึ้นณเวลานั้นในอดีตเป็นรูปเขาเรียกว่า past continuous tense แต่ว่ากริยาก็จะเปลี่ยนเป็นจาก is ก็เป็น was หรือ were ขึ้นอยู่กับประธานเป็นอะไรประธานผู้พูดก็เป็น were เป็นอย่างพูด they were going อะไรเงี้ยคือพูดย้อนในอดีตนะไม่ยากเทนก็ง่ายเดี๋ยวพอไป perfect tense ก็เหมือนกันมันรูปประโยคมันจะคล้ายๆกันเนี่ยเพียงแต่ว่ามันมีกฎของมันว่าใช้อะไรบ้างพอเป็น future tense มันก็จะมี will หรือ shall เข้ามาช่วยให้รู้ว่าจะนะฉันจะไปปารีสนะ I will go to Paris next year นะฉันจะไปคือวางแผนนะฉันจะไปปารีสปีหน้าอันนั้นต้องใช้ในรูป future แหละเหมือนอันเนี้ยลูเซียประโยคเดียวเนี่ยสามารถสร้างได้ทุกเทนเลยสมมติเราไปอยู่ในว่าปีหน้าลูเซียจะไปนะก็เป็นลูเซีย will เห็นไหม go ต้องกลับมาเป็นช่องแรกเลยเห็นไหมเพราะว่าการแสดงนะมันนะตรงเนี้ย will go นะ will go to Paris นะ next year ปีหน้าไม่ได้อินใช่ไหมครับอะไรนะ อิน next ไม่ฮะเพราะว่า next ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือน preposition อยู่แล้วฮะถ้าin the future ได้ก็คือในอนาคตข้างหน้าแต่ยังไม่รู้ไม่ระบุนะ Lucia will go to Paris in the future อย่างนี้ได้ in the future ก็คือในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าอย่างเงี้ย next year next มันเป็นเหมือน preposition อยู่แล้วฮะจะไปใช้ in เข้ามาซ้อนไม่ได้นะ Lucia will go to Paris next year นะฮะ will go ตรงนี้ไม่เติม s แล้วนี่ประธานเอกพจน์ได้แต่ตรงนี้ไม่มี s แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากฎของมันคือประธานบวก will หรือ shall บวก verb ช่องที่1แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้กริยาตัวนี้ต้องเป็นรูปเดิมเสมอ go ก็ต้องเป็น go มันจะมาแปลงร่างเป็นเติม es หรือเป็นเติม ed อะไรไม่ได้เพราะกฎรูปแบบของเทนมันบังคับไว้ว่าประธานบวก will หรือ shall บวก verb ช่องที่1เท่านั้นแต่มันต่างกับ present simple นะประธานบวก verb ช่องที่1แต่ว่าประธานเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือผู้พจน์ถ้าเป็นเอกพจน์ verb ช่องที่1ต้องเติม es ต้องเติม s เสมอแต่ว่าบางกริยาบางตัวอาจจะต้องเติม es ถ้าลงท้ายด้วยอย่างตัว o หรือลงท้ายด้วยตัว y ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เห็นไหมอย่างเช่นคำว่า cries ที่แปลว่าร้องไห้เห็นไหม cry ถ้าเป็นให้ถ้าสมมติว่าจะพูดว่าโยมอมรรัตน์ cries ก็ต้องเปลี่ยนเป็น c r i e s เนี่ย cry ต้องเป็นอย่างนี้เลยเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อันนี้เป็นกฎไม่ยากมันดูเหมือนจะยุ่งยากแต่ไม่ใช่กฎมันวางไว้อย่างนี้มันตั้งไว้อย่างนี้ลงท้ายด้วย y เนี่ยเปลี่ยน y เป็น i เติม es นะลงท้ายด้วยตัว o ต้องเติม es เท่านั้นแต่ถ้าลงท้ายด้วยพยัญชนะอื่นก็เติม s ธรรมดานะไม่ยากใช่ไหมกี่โมงอะไร ที่หมดกี่โมงครับ งั้นเดี๋ยวขอนั่นไปก่อนเนาะเพราะว่าต้องไปวันนี้เรายังไม่ได้ลงศัพท์ธรรมะเลยนะเดี๋ยวศัพท์ธรรมะได้เรียนแน่นอนนะจะมาเตรียมไว้หมดแล้วเป็นแบบเยอะเลยนะได้เรียนรู้การนั่งสมาธิในภาคภาษาอังกฤษ
การใช้ไอ้ wording ศัพท์ธรรมะอย่างเช่นพวกศัพท์โกรธโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอะไรพวกนี้นะมันมีศัพท์โดยเฉพาะอยู่